เลือกค่ะชั้นไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ชั้นสองอ่ะ ใช่ใช่ไหม ชั้นหนึ่งไม่รู้อ่ะเพราะมันไม่มีใครให้ถามเลย เหรอ เจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็ไม่มีใครสักคนลองดูก่อนนี่คืออะไรใช่แล้ว ชั้นสี่เราไม่รู้ชั้นเลยกดทุกชั้น ไม่มีใครข้างล่างใช่ไม่ใช่ตรงสาธารณสุขตรงนั้นนะ ใช่ น่าจะเป็นแบบนี้หน่อยเดี๋ยวลองขึ้นดู เพราะว่าน่าจะตรงนู้นน่ะสาธารณสุขมากกว่า เขาก็ว่าน่าจะตรงนู้นอนามัย ไม่ใช่เทศบาลหรอก